วัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Dins TV นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดเรียงข้อความนะครับเป็นการจัดเรียงสไตล์กราฟฟิตี้นะครับซึ่งข้อความที่ผมจะนำมาใช้ในวันนี้ก็คือ TUP นะครับก่อนจะรับชมกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลย let's go